EP.27 เอวีสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่น้ำตกแม่ปูนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะวันนี้พาเด็กๆมาเล่นน้ำกันที่นี่นะคะโอ้ยตรงนั้นแหละมันไม่มีคนเฝ้าอันตรายคนเดินไปเดินมาวันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นวันอาทิตย์ของเราไม่มีใครเลยค่ะตรงนี้เราเหมาอีกแล้วนะคะวันนี้น้ำใสมากเลยนะคะนี่ค่ะก็จะเห็นปลาในน้ำเลยนะก็น้ำว้าวสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะกล้องแม่หน่อยค่ะโอ้โหเนี่ยชอบสุดๆไม่ได้กลัวอะไรเลยไปฝนบ๊ายบายหน่อยไปฝนบ๊ายบายกล้องแม่หน่อยค่ะวันนี้มาเที่ยวที่ไหนคะน้ำอะไรคะน้ำตกเย็นไหมคะเย็นไหมน้ำเย็นไหมฝนไปชิวตรงนั้นให้แม่หน่อยไปนอนให้แม่ดูหน่อยได้ไหมนี่เปรี้ยวสุดๆตัวนี้ใส่อันนี้ข้างบนเป็นไงบ้างคะเป็นแอ่งน้ำใช่ไหมครับพี่ซัมเมอร์ทำอะไรพี่ซัมเมอร์ไม่เล่นน้ำหรือวันนี้น้ำใสมากเลยเนาะพี่ซัมเมอร์เนาะไม่คว้างไงลูกไม่เอาเดี๋ยวโดนหัวคนอื่นไม่ดีนี่เองค่ะมีทั้งของอร่อยแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามแบบนี้นะคะไปเที่ยวกันเลยสำหรับวันนี้คงจะต้องลากันไปก่อนแล้วฝากช่อง Baby Season TV ด้วยนะคะ